มาพบกับน้องอีกแล้วนะคะในช่องนกกี้มอคค่าแฟรเป้นะคะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะนกจะมาทำการเมคโอเวอร์ค่ะแต่ไม่ได้เมคโอเวอร์นกนะคะนกจะมาเมคโอเวอร์เทเรสค่ะข้างๆห้องนอนนกเองนะคะนกจะมาทำเทเรสที่ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ให้กลายเป็นมินิคาเฟ่เล็กๆน่ารักที่เป็นชายามบ่ายนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้ดูเลยว่าโปรเซสในการทำมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันจะออกมาน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆนี่นะคะก็จะเป็นระเบียงนะคะเป็นมุมนกคิดว่านกกำลังจะทำคาเฟ่ไว้ตรงมุมนี้นะคะหรือไม่ก็มุมนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามุมวิวตรงไหนเนี่ยสวยกว่ากันนะคะเอาละค่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือคาเฟ่ที่นกเซตอัพเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะก็ง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากนะคะก็แค่เราทำDIY เป็นแซนด์วิชขึ้นมานะคะแล้วก็ขนมที่จะมาตกแต่งนะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อกันได้ง่ายมากเลยส่วนผ้านะคะคือเพื่อนจะเอาเป็นผ้าคลุมเตียงก็ได้หรือว่าเอามีผ้าอยู่แล้วนะคะเป็นผ้าปูโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะเอามาวางก็ได้ส่วนเซตชานะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยแต่ถ้าสมมติจะสวยเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ตามจานของเขานะคะแยกเป็นสัดส่วนเพื่อให้เขาดูมาเป็นมีระเบียบแล้วก็ดูเต็มโต๊ะขึ้นมานะคะก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าใครชอบนะคะก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะอาจจะแก้เบื่อแล้วก็มีมุมเก๋ๆในการถ่ายรูปได้นะคะและนี่ก็คือการ make over นะคะมุมเล็กๆของบ้านนะคะจากข้างๆห้องนอนซึ่งไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะให้กลายมาเป็นคาเฟ่เล็กๆในฉบับที่นกชอบนะคะออกโคซี่เล็กๆนะคะแล้วก็ได้ทานขนมทานน้ำอะไรที่เราชอบนะคะสำหรับไอเดียนี้เนี่ยก็สำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะที่อยากที่จะผ่อนคลายหรือว่ารีแลกซ์อยู่กับบ้านนะคะแต่ว่าอยากได้บรรยากาศที่เป็นแนวคาเฟ่ที่เพื่อนๆชอบกันนะคะในการนั่งถ่ายรูปเนี้ยอันนี้ก็ถือว่าเพื่อนๆสามารถเอาไป DIY แล้วก็ทำเองที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากให้นกลองทำอะไรแบบนี้อีกหรือว่าสไตล์ไหนอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะก็จะพยายามทำดูนะคะสำหรับวันนี้ขอ enjoy กับบรรยากาศแล้วก็ขนมอยู่ตรง